สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเนาะของระดับชั้นม .1 นะคะในช่วงการภาคที่ผ่านมาเนาะครูสอนไปในเรื่องของรหัสอับซีซ่านะคะแล้วก็รหัสอับซีซ่าเนาะเราถอดรหัสกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนของปลายภาคค่ะของเราเนาะในวันนี้เราก็จะเรียนเป็น Picture Code นะคะก็คือรหัสรูปภาพนะคะแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ Morse Code นะคะก็คือรหัสมอสเนาะวันนี้จะเรียนทั้ง2รหัสเลยนะคะเพราะว่าครูคิดว่ามันไม่ได้ยากมากนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเรียนกันที่ Picture Code กันก่อนนะ Picture Code Picture ก็คือแปลว่ารูปภาพเนาะ Code ก็คือรหัสรูปภาพนั่นเองนะทีนี้เรามาดูกันค่ะ Picture Code คืออะไร Picture Code ก็คือแปลตรงตัวก็คือรหัสรูปภาพมันก็คือรหัสที่ใช้รูปภาพที่กำหนดไว้แทนตัวอักษรเนาะหรือพูดง่ายๆก็คือเราก็คือกำหนดรูปภาพเนาะนะคะมาเป็นตัวอักษรเนาะก็คือเห็นรูปอะไรก็ใช้ตัวอักษรนั้นแทนอย่างเช่นส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะภาษาไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้สากลนะคะภาษาอังกฤษก็จะสากลส่วนใหญ่รหัสทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะทีนี้มาดูตัว A ค่ะ Apple เนาะ A Apple D Bell นะคะระฆังเนาะ Bell ระฆังนะคะตัว C ก็คือ cat mail D dog นะคะ E elephant เนาะ F ก็ fish นะคะ G ก็ girl เนาะเด็กผู้หญิงนะคะตัว H ล่ะ H ก็คือ hat ที่แปลว่าหมวกเนาะ I ก็คือ ice cream นะคะ J jigsaw K key กุญแจนะ L lion สิงโต M monkey เนาะลิงใช่ไหมคะ N ก็คือรูปอะไร nest รังนกนะ O ก็คือ octopus นะคะปลาหมึก P ก็คือพิษหมู Q คือ queen ราชินี R rabbit S sun พระอาทิตย์นะคะ T ก็คือ tree ต้นไม้นะ U umbrella ลมเนาะ V ก็คือ van เนาะรถตู้นะคะ W ล่ะรูปอะไรแตงโมคือ Washer Melon นะ X นะคะก็คือตัว X นี่แหละ Y ก็คือสีเหลืองเนาะ Yellow และตัว Z นะก็คือ Zebra นะคะม้าลายนั่นเองทีนี้เราก็ได้กำหนดตัวอักษรไว้แล้วเนาะว่าแต่ละรูปเนี่ยก็คือตัวอักษรอะไรบ้างนะคะเราก็จะมาดูกันว่า Picture Code ต่อไปนี้คือคำว่าอะไรเนาะไม่น่าจะยากแล้วเลยมาดูทีละตัวเลย ข้อที่1เริ่มด้วยที่ Apple Apple ตัวอะไรนะตัว A เนาะ Apple ตัว A ถัดมาไอศครีมใช่ไหมไอศครีมก็คือตัว I นะคะถัดมาเป็นอะไรกระต่ายก็คือ R เนาะถัดมาเป็นหมูแทนตัวอะไรลูกตัว P นะคะใครไม่ทันครูมีตรงนี้เห็นไหมนะดูประกอบนะลูกต่อมาปลาหมึกคือตัวโอเนาะโอกระต่ายอีกแล้วไปแล้วเมื่อกี้นี้ตัวอ่านนะคะแล้วก็สุดท้ายต้นไม้ก็คือตัวดังนั้นข้อที่1เราได้คำว่าอะไรนี่ airport นะคะ airport ก็คือสนามบินเนาะนะได้ภาษาอังกฤษแล้วนะคะเรียนวิชาอังกฤษเพิ่มเติมต่อมาข้อที่2ลูกแมวค่ะตัวต่อมาหมวกคือแฮทเป็นแอปเปิลอีกแล้วลูกไอศครีมไอนะคะแล้วก็กระต่ายอีกแล้วเจอทางที่3แล้วคือตัวนะคะก็ได้คำว่า C H A I R chair เก้าอี้นะได้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะต่อมาข้อที่3กุญแจว่าไงเอ่ยกุญแจ K เนาะ K กุญแจเจอไอศกรีมอีกแล้ว I นะคะเจอต้นไม้คือ T และช้างE elephant นะคะ T K I T E kite ที่แปลว่าว้าวนะคะต่อมาข้อที่4เป็นคำว่าเร็วมันง่ายเนาะเจอพระอาทิตย์ลูกพระอาทิตย์ตัวอะไรนี่
ตัว S นะคะตัว S สันพระอาทิตย์เจอแมวอีกแล้วก็คือตัว C หมวกอีกแล้วหมวกตัวอะไรตัว H นะคะปลาหมึกเคยเจอไปแล้วเนาะมี2ตัวเลยปลาหมึกคือตัว O มี2ตัวก็คือดับเบิล O นะคะอะไรนี่สิงโตก็คือตัว L นะคะไลออนครบหรือยังครบแล้วนะได้คำว่า school ที่แปลว่าโรงเรียนนะคะถัดมาดูข้อที่5อ่ะให้เวลา30วินาทีในการทำเนาะลองดูนะคะมีสิงโตมีปลาหมึกมีรถตู้แล้วก็ช้างนะได้คำว่าอะไรสิงโตก่อนสิงโตคือตัว L เนาะปลาหมึกคือ O รถตู้คือตัว V นะคะ V แหวนนะแล้วก็ช้างคือ elephant คือตัว E ได้คำว่า love นั่นเองนะ love ที่แปลว่ารักนะคะใช่ไหมอันนี้ก็คือ picture post เนาะก็คือดูจากรูปภาพใช่ไหมลูกแล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็นตัวอักษรนะไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเวลาครูออกสอนเนี่ยครูก็จะให้รูปมาแบบนี้เนาะแล้วก็ให้ตาราง A ถึง Z แบบนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคิดว่าทุกคนน่าจะได้คะแนนเต็มใช่ไหมคะใช่เนาะต้องใช่แล้วแหละต่อมาเราจบ picture code แล้วขอขึ้น Morse code เลยแล้วกัน Morse code ก็คือรหัส Morse เนาะแปลตรงตัวเลย code คือรหัส Morse นี่ก็คือเป็นชื่อของเขาเนาะรหัส Morse นะคะมาดูกันรหัส Morse คืออะไรรหัส Morse คือรูปแบบในการแปลงข้อมูลเนาะนะคะที่จริงนะรหัส Morse เนี่ยเขาจะใช้เป็นสัญญาณไฟกระพริบเนาะแทนจังหวะสั้นยาวแต่ว่าเราเนี่ยก็คือคงไม่กระพริบให้ดูนะคะเราก็เลยใช้อะไรมาแทนจุดแล้วก็เส้นนะคะโดยที่จุดก็คือเป็นการกระพริบไฟจังหวะสั้นหรือยาวจุดสั้นเนาะนะคะก็ให้จุดเนี่ยแทนไฟกระพริบแบบสั้นนะคะแล้วก็เส้นแทนกระพริบแบบยาวเนาะถ้าเกิดเราเขียนใส่กระดาษนะแต่ถ้าเกิดเราส่งสัญญาณเป็นไฟสมมติเรามีไฟฉายแล้วก็กระพริบสั้นยาวได้นะคะทีนี้เราดูแล้วเราก็มาดูกันเนาะใครเป็นคนคิดค้นล่ะคนคิดค้นเขาชื่อซามูเอลเอฟดีมอสเนาะเห็นไหมชื่อของเขานี่ซามอสนะคะเป็นคนคิดค้นขึ้นมาก็เลยตั้งเป็นรหัสของตัวเองเลยกับผู้ช่วยอีกคนหนึ่งที่ชื่อฮันเซเวลเนาะไม่ได้เอาชื่อไปตั้งนะใช้ชื่อตัวเองนะลูกนะในปีค.ศ. 1830เนาะแล้วก็คิดมาเรื่อยๆจนถึงปี1840เลยนะคะซึ่งข้อความแรกที่อิตามอสเนี่ยนะเขาส่งไปอย่างเป็นทางการเลยโดยใช้รหัสของเขานะคะก็คือสิ่งต่างๆล้วนพระเป็นเจ้าจังสรรค์ขึ้นนะอันนี้ก็คือน่าจะนับเป็นศาสนาอะไรเอ่ยพระผู้เป็นเจ้าศาสนาคริสต์เนาะศาสนาคริสต์นะคะโอเคอันนี้ก็คือเป็นประวัติเนาะของรหัสมอสว่าใครเป็นผู้คิดค้นเนาะประมาณนี้นะคะทีนี้รหัสมอสเรารู้แล้วว่าต้องใช้จุดกับเส้นถูกลูกเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารหัสมอสหน้าตาเป็นยังไงรหัสมอสนะคะหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะก็จะใช้แทนการแปลตัวอักษร A ถึง Z เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ในโลกนี้ก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะก็เลยเป็นที่นิยมเป็นสากลแล้วรหัสมอสค่ะแทนตัวอักษรต่างๆก็คือตัว A เราจะส่งสัญญาณโดยการกระพริบไฟสั้น1ครั้งแล้วก็ยาว1ครั้งเนาะตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้นะถ้าเป็นไฟเนาะเป็นไฟตึ๊ดตึ๊ดนะคะก็คือตัว A นะให้ที่รู้กันเนาะ B ก็คือตึ๊ดแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้เนาะแบบนี้ C เป็นเสียงยังไงตึ๊ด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 เป็นไฟเป็นเสียงนะแต่ถ้าเราเขียนแล้วก็เป็นขีดจุดขีดจุดนะคะไล่ไปจนถึงตัวแทรกเลยนะถ้าใครมีความสามารถในการจำก็จำได้เนาะนะคะเอาไปส่งเป็นสารลับให้กับเพื่อนๆได้นะคะถ้าถามว่าตอนนี้ครูจำรหัสมอสได้ไหมก็ต้องจำแบบเลยว่ายังจำไม่ได้เนาะนะคะก็คือ
มันต้องใช้บ่อยๆแหละนักเรียนนะถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ยเราก็จำได้เนาะแต่ตอนนี้เราก็เทียบไปก่อนกันละกันนะคะเหมือนเดิมรหัสมอสก็ต้องมีทั้งหมด26สัญลักษณ์เนาะเหมือนกับ Picture Mod ขออภัย Picture Code นะปนกันมั่วแล้ว Picture Code ก็มี26ตัวเนาะเพราะว่าเป็นอักษรภาษาอังกฤษนะคะถ้าใครจำได้ก็ไปลองจำดูเนาะส่วนตัวครูก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้นะคะจะทำได้เป็นบางตัวนะโอเคต่อมาเรามาลองถอดรหัสกันดีกว่าเนาะนะคะข้อที่หนึ่งรหัสยาวมากมาดูจุด4จุดเนาะกระพริบแบบสั้น4ครั้งจุดตัวอะไรตัว H นะคะตัว H ตัวที่2ขีด3ขีดแล้วก็มาดูเนาะขีด3ขีดคือตัว O แล้วก็พิมพ์ไป O ตัวที่3จุดคือตัว S นะค่อยๆหานะครูหาเร็วใช่ไหมตัวต่อมาจุดขีดจุดชึบตัว P นะตัว P ทำไมครูถึงหาเร็วจังครูจำได้เป็นบางตัวนะต่อมาจุดก็คือตัว I นะคะตัว I ต่อมาก็คือตัวอะไรนี่ขีดเดียวคือตัว T เนาะตัว T ต่อมาลูกจุดขีดคือตัว A นะคะแล้วสุดท้ายจุดขีดจุดอยู่ไหนเอ่ยจุดขีดจุดคือตัว L เนาะตัว L เพราะฉะนั้นข้อที่1ลูกรหัสมอสตรงนี้นะที่เราส่งสัญญาณไปนี้ได้คำตอบมาเป็น hospital เนาะซึ่งแปลว่าโรงพยาบาลนะคะต่อมาข้อที่2เป็นยังไงขีดจุดคือตัว C นะตัว C ต่อมาเจอขีด3ขีดอีกแล้วเหมือนข้างบนเลยขีด3ขีดคือตัว O ต่อมาลูกจุดขีดคือตัว V นะตัว V จุด2จุดค่ะเจอบ่อยเนาะจุด2จุดก็คือตัว I นะเจออีกแล้วเราก็สุดท้ายขีดจุดคือตัว D ข้อที่2จึงได้คำว่าโควิดนะคะเข้ากับสถานการณ์ข้อที่3มีตัวอักษรกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4เนาะ4ตัวครูจำได้ไอ้จุด3ตัวเนี่ยตัวอะไรตัว S ใช่ไหมตัว S จุด3ตัวคือตัว S เนาะมาดูตัวแรกขีดจุดคือตัว N N มาต่อมาลูกขีด3ขีดเจออีกแล้วตัวอะไรนะตัว O เมื่อกี้นี้จุด3จุดคือตัว S นะ S แล้วก็จุดเดียวตัว E จึงได้คำว่า nose ที่แปลว่าจมูกนะคะจมูกข้อที่4มีตัวอักษรกี่ตัว1 2 3นะคะจุดขีดจุดคือตัวอะไรเอ่ยตัว P เนาะตัว P จุดเดียวเมื่อกี้เพิ่งเจอคือตัว P แล้วสุดท้ายนะคะขีดจุดเจอแล้วคุณก็คือตัว N ได้คำว่า pen ที่แปลว่าปากกานะคะมาดูข้อสุดท้ายให้นักเรียนทำเอง30วินาทีพอไหมน่าจะพอมีตัวอักษรทั้งหมดกี่ตัวลูก1 2 3 4แล้วก็5ตัวมีตัวอักษร5ตัวนะคะผ่านไปแล้ว15วิได้ยังได้คำว่าอะไรเหลืออีก10เหลืออีก5วิค่ะได้ไหมได้คำว่าอะไรตัวแรกขีดจุดคือตัว Z เนาะจุดเดียวจำได้ E ขีดจุดตัว B นะคะจุดขีดจุดคืออันนี้นี่ R นะตัว R แล้วสุดท้ายจุดขีดตัวแรกเลยก็คือ A นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อที่5ข้อสุดท้ายได้คำว่า นะคะที่แปลว่า
ม้าลายนั่นเองเนาะเห็นไหมอันนี้ก็คือ Morse code นะคะเวลาที่เขาส่งรหัสกันก็คือเขาก็จะส่งเป็นแบบนี้อย่างเช่นดูข้อที่ 4ก็ได้เนาะถ้าเขาจะส่งรหัสคำว่า pen นะคะก็จะหนีมารูปแบบนี้เลยคนที่รับสารก็คือต้องเรียนเรื่อง Morse code มาเหมือนกันเนาะแล้วก็ถึงจะอ่านออกถูกไหมคะก็จะได้คำว่า pen ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนมาอ่านออกไหมไม่ออกเนาะเพื่อนไม่รู้เรื่องเลยถ้าไม่ได้เรียนมาถ้าเกิดส่งเป็นสัญญาณไฟกระพริบแบบสั้นยาวก็จะเป็นตุ๊ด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 แล้วก็จะเว้นช่วงนิดนึงแล้วก็ตุ๊ดแล้วก็เว้นอีกนิดนึงแล้วก็ตุ๊ดแล้วก็ตุ๊ดแบบนี้นะคะถ้าเป็นไฟกระพริบเนาะนึกถึงไฟนะตามจังหวะสั้นยาวเขาก็จะส่งสัญญาณประมาณนี้เนาะตรงไหนบ้างที่เขาจะใช้ไฟสั้นยาวอาจจะเป็นเรือเนาะเรือประภาคารส่งสารการอะไรประมาณนี้สมัยก่อนแล้วไม่มีวิทยุก็ส่งสัญญาณไฟนะคะเนาะอะไรแบบนี้ก็ได้นะโอเควันนี้ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของอะไรไปบ้าง picture code เนาะก็คือใช้รูปภาพนะคะแทนตัวอักษรกับอันที่สองก็คือ Morse code นะคะใช้จุดกับขีดเนาะในการส่งสัญญาณนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะคะ picture code กับ Morse code นะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเหลืออีกหนึ่งรหัสเนาะไม่รู้จะทันเรียนหรือเปล่านะคะถ้าไม่ทันไม่เป็นไรแต่ถ้าได้เรียนนะคะเดี๋ยวก็จะมาเรียนอีกสักหนึ่งรหัสก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ